อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับโอติ่งป้ายยาขอเสนอ Belly All Day Project เส้นทางจากนักเต้นสู่การเป็นศิลปินไอดอลเกาหลีเรื่องราวของเธอจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกันเลยก่อนจะไปรับชมลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับเบลลี่หรือชื่อจริงเบลลี่ดรูซ็อกเธอมีชื่อเกาหลีว่าซ็อกยูจินเกิดวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2004 ที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเบลลี่นั้นเติบโตที่เมืองพลาเซนเทียมณฑลออเรนจ์รัฐแคลิฟอร์เนียพ่อแม่ของเธอแอนดรูซ็อกและจูดี้ซ็อกเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีทั้งสองคนเบลลี่จึงเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีรุ่นที่ 3 ด้วยความที่เธอเกิดที่อเมริกาจึงได้ถือ2สัญชาติและใช้หนังสือเดินทางของสหรัฐอเมริกาเนื่องจากว่าเธอถือ2สัญชาติจึงต้องใช้หนังสือเดินทางเกาหลีเมื่อเข้าออกจากเกาหลีโดยเบลลี่จะเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกาเพียงคนเดียวในวง All Day Project เบลลี่มีพี่สาว2คนพี่สาวคนโตชื่อบริตนีย์ซ็อกเกิดปี 1997 ส่วนพี่สาวคนรองไคลี่ซ็อกเกิดวันที่ 8 สิงหาคมปี 1999 เบลลี่ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนในช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของรัฐในอเมริกาก่อนจะออกจากโรงเรียนและเรียนแบบโฮมสคูลจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการการเป็นนักเต้นเริ่มต้นตั้งแต่เธออายุได้ 3 ขวบโดยได้ติดสอยห้อยตามพี่สาวทั้งสองคนบริตนีย์และไคลี่ไปเรียนที่สถาบันสอนเต้นก่อนที่คุณครูจะแนะนำให้มาเรียนด้วยกันต่อมาช่วงประมาณปี 2010 เธอก็ได้เป็นสมาชิกของทีมเต้น Molly's Monsterที่มีสมาชิกอยู่ราวๆ 6-10 คนถัดมาในปี 2014 ทีมเต้น Guns N' Roses ที่มีสมาชิก 6 คนได้ไปออกรายการ America's Got Talent ซีซั่นที่ 9 ซึ่งเธอเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในทีมนี้ปี 2017 เมื่ออายุได้ 13 ปีเบลลี่ก็เป็นสมาชิกของทีมเต้น S Rank ที่มีสมาชิก 14 คนผ่านเข้ารอบชิง World of Dance ซีซั่น 2 และตั้งแต่อายุได้ 17 ปีเธอก็เป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของทีมเต้น Kid Jazz นอกจากที่อเมริกาแล้วเธอยังเคยไปสอนเวิร์กช็อประยะสั้นในฐานะครูสอนเต้นที่หลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียฝรั่งเศสญี่ปุ่นเกาหลีจีนและโปแลนด์ซึ่งแนวเพลงในการเต้นที่เธอชอบก็คือฮิปฮอปแต่เธอก็เรียนเต้นมาแล้วหลายแนวมันจะเป็นแจ๊สบัลเล่และแท็บแดนซ์ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสไตล์เต้นฮิปฮอปเมื่ออายุได้ประมาณ 10 ขวบนอกจากนี้ยังได้เรียนโมเดิร์นแดนซ์รวมถึงการแสดงเพิ่มเติมด้วยโดยความที่เต้นเก่งตั้งแต่ยังเด็กทำให้เธอได้ทำงานกับศิลปินระดับโลกมาแล้วโดยเคยไปเต้นแบ็กอัพให้กับเจเน็ตแจ็กสันเจสันเดลูโลเมแกนเทรนเนอร์เท็ดแมคเรย์และเคแคมป์ไม่เพียงแค่นั้นยังเคยปรากฏตัวในเวอร์ชั่น VIP ของเพลง Bang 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 ของวง Big Bang ในเกม Just Dance 2019 ร่วมกับแมตต์ สเตฟานีนาและเคลลี่ ไรส์ผลงานอื่นที่โดดเด่นก็ยังมีรวมรายการ World of Dance Bay Area ปี 2018 Feedback Competition Kids and Youth World of Dance Dallas 2019 และ World of Dance New York 2019 ปี 2020 ยังปรากฏตัวเป็นทีมดูโอชื่อ Bailey and Kida ใน World of Dance ซีซั่น 4 ก่อนจะเข้าสู่รอบรองในฐานะรุ่นจูเนียร์และจบการแข่งขันได้อันดับที่ 6 โดยรวมในรุ่นจูเนียร์ปี 2020 ยังได้ปรากฏตัวแบบเดี่ยวๆใน MV เพลง Drum Go Dumb ของ KDA ที่ featuring Alunaวูฟเทล่าและเบคูบูมในฐานะการเป็นนักออกแบบท่าเต้นเบลลี่เริ่มต้นจากการเป็นนักเต้นมาก่อนและได้เป็นนักออกแบบท่าเต้นและครูสอนเต้นมืออาชีพในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่อายุแค่ 14 ปีโดยเธอออกแบบท่าเต้นให้วงการ K-POP มาแล้วหลายเพลงด้วยส่วนใหญ่แล้วจะทำงานร่วมกับค่าย SM Entertainment แนวเต้นที่เธอถนัดก็คือแนวฮิปฮอปโดยผลงานของเธอที่ผ่านมาก็จะมี Pop Star ของ KDA Lemonade ของ Denim Nicole เพลง Psycho จาก Red Velvet เพลง Empire ของ Wenji featuring Minnie Idol เพลง Idea ของ Taemin เพลง Don't Call Me ของ Shiny
เพลง Savage ของ aespa Don't you know I'm a savage? Give me now, give me now. 지금 나를 잡아 아니 난 더. เพลง Peaches ของ Kai Girl, you like peaches. Soft하게 감싸. เพลง Illusion ของ aespa Follow me, come and get ills up. 몸집을 올려가 delicious. 겁나지 말고 이리 온. เพลง 28 Reasons ของ Silky 28 reasons that 아는데 왜 또 다시. เพลง Spicy ของ aespa You want my A to the Z, but you won't. Tell me what you see when you look at me. Cause I am a 10 out of 10, honestly. 기세가 다른 move. รวมถึงร่วมออกแบบท่าเต้นใน 2024 Reverbed Fan Contour ผ่านเพลง Knock Knock Who's There ของ Reverbed อีกด้วย Knock knock, open up the door. Devil, angel, knock knock, who's there? ด้วยผลงานต่างๆ เหล่านี้เองได้สร้างชื่อเสียงให้กับเธอในฐานะนักออกแบบท่าเต้นและนักเต้นที่มีทักษะการเต้นที่มีความโดดเด่นรางวัลส่วนตัวที่คว้ามาได้ก็มีทั้งในปี 2017 ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักเต้นยอดนิยมที่มีอายุต่ำกว่า 17 ปีในงาน Industry Dance Awards ปี 2019 และรางวัลดาวรุ่งแห่งปีจาก Arena Awards ปี 2022 ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง World Choreography Awards ในประเภท Digital Content Independent สำหรับผลงานออกแบบท่าเต้น Somebody That I Used to Know ปี 2023 ได้รางวัล Dance Creator of the Year จากงาน Adweek Creator Visionary Awards ส่วนเส้นทางของเธอในการเข้าสู่วงการ K-POP คาดว่าเธอได้ไปเป็นเด็กฝึกที่ The Black Label ช่วงประมาณปี 2023 ซึ่งน่าจะเป็นข้อเสนอจากค่ายในช่วงเวลาเดียวกันกับเอลล่าสมาชิกของวงเมียวเธอเป็นหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ปี 2024 จากรูปถ่ายของเด็กฝึกในค่ายที่คาดว่าจะได้เดบิวต์ในปีนั้นแต่สุดท้ายแล้วเบลลี่ไม่ได้อยู่ในไลน์อัพของวงที่เดบิวต์ในปีนั้นอย่างเมียวก่อนจะได้มาอยู่ในโปรเจกต์เดบิวต์ Co-ed Group All Day Project โดยช่วงก่อนการเดบิวต์เธอก็ได้ออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปินในค่าย The Black Label ไม่ว่าจะเป็นเพลง Vibe และเพลง Chung ของแทยัง เพลงกึมของจอห์นโซมี รวมถึงได้ออกแบบท่าเต้นใหม่ในท่อน Break Dance ของเพลง Money ให้กับ Lisa Blackpink ไม่เพียงแค่นั้นยังได้ออกแบบท่าเต้นที่เป็นเพลงเดบิวต์ของวงเมียวในซิงเกิลเพลงเมียวและอีกหนึ่งซิงเกิลอย่าง Bodyก่อนที่ All Day Project จะได้เดบิวต์เป็นทางการวันที่ 23 มิถุนายน 2025 โดยซิงเกิลอัลบั้มที่มีดับเบิลไตเติ้ลแทร็กผ่านซิงเกิล Famous และเพลง Wicked MV เพลง Famous ถูกปล่อยออกมาก่อนแบบ Pre-release เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2025 Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you ก่อนที่ในวันเดบิวต์เป็นทางการ All Day Project จะได้ปล่อยซิงเกิล Wicked พร้อมกับได้ปล่อย Performance Video 2 เวอร์ชันคือเวอร์ชัน A Movie Set กับเวอร์ชัน B Basement snap it, flick it, cause we Wicked, wicked, wicked. มาในส่วนทักษะส่วนตัวของเธอกันบ้างในเรื่องของเสียงร้องถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีตำแหน่งเป็นโวคอลหลักแต่โดยรวมแล้วเธอรับหน้าที่เป็นแรปเปอร์ที่ให้อารมณ์เสียงคล้ายๆกับแอนนี่ในเพลงเดบิวต์ Famous ในท่อน Don't you try me, I want some more. Don't you play me, we on the floor. Don't you try me, I want some more. เธอแสดงเสียงร้องออกมาบ้างและมีการร้องที่ต้องใช้เสียงสูงซึ่งต่างจากท่อนที่ต้องร้องแรปเบลลี่ยังได้บอกด้วยว่าเธอกำลังฝึกร้องควบคู่ไปกับการแรปในส่วนของการร้องแรปแน่นอนว่าเธอทำได้อย่างยอดเยี่ยมเธอมีน้ำเสียงที่มีความทุ้มต่ำกว่าแอนนี่และมักได้รับคำชมในน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นี้นอกจากนี้เธอยังมีริทึมที่ดีมีจังหวะที่ยอดเยี่ยมเมื่อต้องเต้นและแรปไปพร้อมกันส่วนของการเต้นไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเพราะเราพูดถึงผลงานเธอไปหมดแล้วนอกจากการเป็นแรปเปอร์เธอก็เป็นเมนแดนเซอร์ของวงที่เป็นคนรับผิดชอบในท่อน Break Dance ของเพลง Famous และฐานะนักออกแบบท่าเต้นเธอเป็นคนที่ออกแบบท่าเต้นและคอยกำกับเองด้วยในการเพอร์ฟอร์มของวง All Day Project ตั้งแต่อัลบั้มเดบิวต์ทั้งกับเพลง Famous รวมถึงซิงเกิล Wicked เธอได้ร่วมออกแบบท่าเต้นกับ Jake
เบบี้จูและคิมไมล์เบลลี่นั้นมีทักษะการเต้นที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ในช่วงที่เป็นนักเต้นเท็ดแมคเรย์อดีตนักเต้นและนักร้องได้กล่าวไว้ว่าเบลลี่เป็นหนึ่งในนักเต้นที่ดีที่สุดที่เธอเคยเห็นมาและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่เคยร่วมงานกับเธอในการสัมภาษณ์เธอยังกล่าวด้วยว่าการเดบิวต์ในฐานะโคเอ็ดกรุ๊ปทำให้เธอสามารถแสดงออกในด้านที่มีความเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชายได้อย่างอิสระผ่านสไตล์การเต้นของเธอแม้ว่าเธอจะไม่ใช่สตรีทแดนซ์ไฟเตอร์แต่เธอก็เป็นนักออกแบบท่าเต้นและนักเต้นที่เก่งการเต้นฟรีสไตล์เช่นเดียวกันในส่วนของภาพลักษณ์เบลลี่มีความคล้ายกับแมวดวงตามีความเชิดขึ้นใบหน้าที่ดูเก๋มีเสน่ห์รูปทรงใบหน้ามีความน่ารักช่วงกลางใบหน้าที่สั้นช่วยภาพลักษณ์ดูเฉียบมากขึ้นเปลือกตาทั้งสองข้างของเธอให้บรรยากาศที่ความรู้สึกแปลกใหม่เธอมีริมฝีปากที่อวบอิ่มรูปทรงสวยงามในระหว่างการแสดงเพลงเดบิวต์บนสเตจเธอรับเสียงตอบรับที่ไม่ดีนักจากทรงผมแสกข้างที่บดบังใบหน้าอย่างไรก็ตามเธอก็น้อมรับคำติชมและมีการปรับเปลี่ยนเป็นแสกข้างไปด้านหลังก่อนได้รับเสียงวิจารณ์ในเชิงบวกว่าภาพลักษณ์นี้ทำให้เธอเปล่งประกายอย่างแท้จริงเบลลี่ยังมีผลงานอื่นๆด้วยก่อนการเดบิวต์ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงรวมถึงโฆษณาและเล่นมิวสิกวิดีโอผลงานโฆษณาของเธอเช่นยีนส์อเมริกันอีเกิลเอาท์ฟิตเตอร์เสื้อผ้าไนกี้ซัมซุงจิวองชีอีฟแซงโรรองแว่นเรแบนและแอปเพลง Spotify K-Park on Roblox ผลงานการแสดงรวมแสดงใน Truth Be Told ทาง Apple TV ร่วมแสดงเป็น Viv Anderson จากเรื่อง Zoe Valentine ทาง Brad TV แสดงเป็นทีน่าตัวละครนักเต้นสมทบจาก Dance Rivals ผลงานร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง Lottery ของ K-Camp เพลง Poppin featuring Lil Pump and Smoke Perp ของ KSI เพลง She's All I Wanna Be ของ Ted McRae You go and change your mind one day wake up and be born with mine It's gonna be 5, 6, 7, Stupid boy making me so sad Didn't think you could และเพลง Cruel ของ Jackson Wang coming back to you. So I really hope that เรื่องมาดูก็ได้แต่รู้ก็ดีของเบลลี่ในบทสัมภาษณ์เธอบอกว่าเธอภูมิใจที่เป็นคนเกาหลีและคนอเมริกันเชื้อสายเอเชียวัฒนธรรมเกาหลีเป็นส่วนสำคัญในตัวตนของเธอและเธอยังรัก K-Culture มากอีกด้วยเธอทำงานเป็นนักออกแบบท่าเต้นให้กับวงการ K-POP ครั้งแรกเมื่ออายุได้ประมาณ15 ปีผ่านซิงเกิลเพลง Psycho ของ Red Velvet โดยเป็นท่าเต้น K-POP ที่เธอภาคภูมิใจที่สุดที่ได้ออกแบบให้เพราะเป็นเพลงแรกของเธอก่อนการเดบิวต์เบลลี่ยังบอกด้วยว่าเธอฟังเพลงของนักร้องเกาหลีเช่น 2NE1 Big Bang และ Girls' Generation แต่อย่างไรก็ตามเธอว่าเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ K-POP เลยจนกระทั่งได้รับมอบหมายให้ออกแบบท่าเต้นให้กับ Red Velvet ศิลปินที่เป็นอินสปิเรชันให้กับเธอมากที่สุดก็คือ Beyoncé เพลงเกาหลีที่ชอบคือ Don't Worry ซึ่งเป็นหนึ่งในเพลงรีเมคจากเพลงประกอบซีรีส์ Reply 1988 지나간 곳은 지나간 대로 เมื่อตอนยังเด็กเธอยังชอบฟังเพลงบอลลูนของวงทงบังชิงกิและเต้นเพลงนี้อยู่ที่บ้านเบลลี่เคยเรียนกอล์ฟร่วมกับพี่สาวตั้งแต่อายุได้5 ขวบและก็ชื่นชอบการตีกอล์ฟเป็นอย่างมากเธอบอกว่าจุดที่มีความเหมือนกันระหว่างกีฬากอล์ฟและการเต้นก็คือทั้งสองอย่างไม่สามารถทำออกมาได้สมบูรณ์แบบต้องมีการฝึกซ้อมและเอาชนะให้ได้ในทุกวันและทั้งสองอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกับชีวิตของเธอจึงใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเต้นและการตีกอล์ฟปัจจุบันพี่สาว2 คนก็เป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นพี่สาวคนโตของเธอเป็นโค้ชกอล์ฟส่วนพี่สาวคนรองหันไปทำงานด้านกายภาพบำบัดหลังเคยได้รับการบาดเจ็บในบทสัมภาษณ์ก่อนการเดบิวต์เธอได้พูดว่าจริงๆแล้วเธอพูดเกาหลีไม่ได้ดังนั้นเราจะเห็นว่าเธอแทบจะไม่พูดเกาหลีเลยเมื่ออยู่ที่อเมริกาและเติบโตมาด้วยการพูดภาษาอังกฤษกับครอบครัว And at the time, I had no knowledge of K-pop. Just a couple groups that I know. เมื่อเธอไปที่เกาหลีในช่วงก่อนการเดบิวต์และเป็นครูสอนเต้นในเวิร์กช็อปคลาสของเธอได้ใช้ภาษาอังกฤษ 100% แม้ว่าผู้เรียนจะเป็นชาวเกาหลีก็ตามแต่เมื่อเวลาผ่านไปเธอได้เขียนชื่อเบลลี่โดยรวมตัวอักษรเกาหลีและตัว B เข้าด้วยกันในวิดีโอวล็อกทาง YouTube ก่อนการเดบิวต์ทำให้เรารู้ว่าเธอสามารถอ่านและเขียนเกาหลีได้ระดับพื้นฐานแล้ว 그냥 너무 행복하고 그냥 재밌고. It's pretty simple. คำเกาหลีคำแรกที่เธออ่านได้ในการเรียนเกาหลีก็คือ garlic mayo หรือซอสมายองเนสกระเทียมซึ่งอ่านอยู่หน้าตู้เย็น
โดยใช้เวลา 5 นาทีในการอ่านคำนี้แม่ของเบลลี่จูดี้ซ็อกเคยเข้าร่วมประกวดมิสเกาหลีมาแล้วด้วยครอบครัวของคุณพ่อของเธอมาจากมหานครแทกูดังนั้นเธอจึงเคยไปที่แทกู1 ครั้งซึ่งเล่าในการไลฟ์ว่าก่อนเดบิวต์เคยไปพบญาติชาวเกาหลีมาแล้วครั้งหนึ่งเบลลี่ถือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ครีเอเตอร์ที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ก่อนเดบิวต์กับ All Day Project โดยณเวลานั้นเธอมี follower ประมาณ 1,800,000 คนและผู้ติดตามบน TikTok อีกประมาณ 2,200,000 นอกจากนี้ยังมีช่อง YouTube ที่อัปโหลดวิดีโอการเต้น Challenge รวมถึง Q&A และทำ Vlog ต่างๆแต่ปัจจุบันวิดีโอทั้งหมดนั้นถูกตั้งค่าเป็นแบบ privateเบลลี่มีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นเมมเบอร์ที่เตี้ยที่สุดใน All Day Project แต่เมื่อเทียบกับยองซอที่สูง 165.5 เซนติเมตรอาจจะดูสูงกว่าเป็นบางครั้งเบลลี่เลี้ยงสุนัข1 ตัวชื่อว่าทัมเปอร์เป็นพันธุ์มอร์ทิสเพศผู้สีที่เธอชอบคือสีแดงเลขที่เธอชอบคือเลข 24 เบลลี่ชอบอาหารตะวันตกเธอเป็นสมาชิกวงในกลุ่มยังชิกพาร่วมกับทาซานและยองซอโดยยองซอบอกว่าแอนนี่และอูชานเป็นสมาชิกที่ชื่นชอบอาหารเกาหลีเบลลี่นั้นชื่นชอบผักชีไอเทมที่ชอบของ Baskin Robbins คือ Salted Milk การอบขนมเป็นงานอดิเรกที่เธอชื่นชอบเบลลี่มักจะอบคุกกี้คัพเค้กและของอื่นๆอยู่ที่หอพักและแชร์กับสตาฟและสมาชิกวงด้วยพรสวรรค์อื่นๆของเธอเบลลี่มีทักษะการงอข้อต่อที่ยืดหยุ่นทั้งนิ้วมือข้อมือและข้อศอกโดยก่อนการเดบิวต์เธอได้โชว์ให้เห็นในการใช้ข้อศอกของเธอบนสเตจเบลลี่ยังสามารถงอนิ้วได้ 180 องศาไปทางด้านตรงข้ามและงอข้อศอกไปทิศทางตรงข้ามได้เช่นกันเธอเป็นสมาชิกคนเดียวใน All Day Project ที่มี MBTI แบบ I หรือ Introvert และเมื่อถามว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันยากบ้างที่ต้องอยู่กับสมาชิกคนอื่นที่มีความกระตือรือร้นเบลลี่ตอบว่าทุกวันตลอดเวลาอย่างไรก็ตามเบลลี่ก็บอกว่าบางวันเธอก็เป็นคน extrovert บ้างเธอจะเปลี่ยนเป็นคนที่มีความเป็น extrovert เมื่อรู้สึกสนิทกับคนคนนั้นในช่วงที่เป็นเด็กฝึกเบลลี่สนิทกับสมาชิกวง All Day Project อย่างแอนนี่และกาวอนจากวงเมียวทั้ง3คนยังมีแหวนมิตรภาพที่มีดาว3 ดวงประดับอยู่ด้วยพวกเธอบอกว่าได้รับแหวนวงนี้ด้วยความตั้งใจว่าทั้ง3คนจะเปล่งประกายราวกับดวงดาวเมื่อได้เดบิวต์เบลลี่ยังชอบทำความสะอาดและจัดระเบียบเก่งมากสมาชิกวงบอกว่าห้องของเธอสะอาดมากแถมเธอยังจัดระเบียบไฟล์ในคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช่ของส่วนตัวอีกด้วยความที่โตที่อเมริกาเธอจึงไม่คุ้นชินระบบอาวุโสของเกาหลีแต่ก็อยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างสบายใจโดยเรียกชื่อพวกเธอด้วยชื่อจริงไม่ว่าจะเป็นแอนนี่และทาซานซึ่งอายุมากกว่าเธอ2 ปีและน้องๆวงเมียวซึ่งอายุน้อยกว่า1 ปีด้วยความที่แอนนี่เรียนที่อเมริกันและพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักเวลาพูดคุยกันจึงไม่ใช้คำว่าพี่สาวเบลลี่มักเรียกเธอว่าแอนนี่ออนนี่แต่จริงๆแล้วก็เรียกเหมือนเป็นชื่อเล่นและมักเรียกเธอว่าแอนนี่หรือไม่ก็มุนไปเลยยองซอที่เป็นน้องเล็กของ All Day Project บอกว่านึกไม่ออกเลยว่าเบลลี่จะใช้ภาษาที่เป็นทางการกับแอนนี่ได้ยังไงเมื่อเบลลี่รู้สึกเศร้าเธอสามารถบรรเทาความเศร้าของเธอด้วยการเต้นพร้อมกับร้องไห้ไปได้ด้วยชื่อเล่นอื่นของเธอก็จะมีชื่อ B ที่เป็นตัว B เดี่ยวๆและ B ที่แปลว่าพึ่งโดยเป็นชื่อเล่นที่เกิดขึ้นเพราะออกเสียงเหมือนกับชื่อเล่น B นั่นเองนอกจากนี้ยังมีชื่อกริลบอลที่แปลว่าพึ่งภาษาเกาหลีด้วยอีก1ชื่อของเธอก็คือ Bubble Beeซึ่งเป็นตัวละครใน Transformer ที่มีที่มาจากคำว่าพึ่งเช่นกันแต่ก็ยังมีชื่อเล่นซ็อกเบและอิลลีชื่อเล่นแบบเกาหลีที่ใช้เฉพาะตัวอักษร2 ตัวสุดท้ายของชื่อจริงชื่อเล่นเบลลี่ที่แปลว่าพุงที่ถูกเรียกแบบสั้นๆชื่อเล่นแนฮยังกิกิที่แปลว่าคนเก็บตัวชื่อเล่นวาซาบิชื่อนี้ได้มาตอนที่สมาชิกวงอย่างทาซานทักทายเบลลี่ด้วยคำว่า What's up B ชื่อเล่นยังมัลภาษาเกาหลีแปลว่าถุงเท้าซึ่งนามสกุลซ็อกฟังดูคล้ายกับคำว่าซ็อกที่แปลว่าถุงเท้าทำให้เธอได้รับชื่อนี้จากสมาชิกวงชื่อเล่นบีนูน่าเป็นชื่อที่สมาชิกวงอย่างอูชานเป็นคนตั้งให้และยังมีชื่อเล่นที่เธอได้รับเมื่อสมัยอยู่อเมริกาก่อนการเดบิวต์เช่นไบและเบลส์ล่าสุดในวันที่17 พฤศจิกายน 2025 All Day Project ก็ได้ปล่อยเพลง One More Time ออกมาก่อนที่วันที่ 8 ธันวาคม All Day Project จะได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดแรก Put your hands up, party. Hit the thick of that move. Body, body, all day, better make some room. Don't be shit on my ain't gotta say it. Feel the tight, 파도 위에. One More Time คือบทใหม่ของการเติบโตทางศิลปะของวงที่พร้อมเดินหน้าด้วยความมั่นใจพร้อมไอเดียที่สดใหม่จากรากฐานที่แข็งแรงที่ปูเอาไว้ตั้งแต่เดบิวต์กับคอนเซปต์ง่ายๆสนุกให้สุดไม่ต้องคิดเยอะเป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ Belly All Day Project นี่คือเรื่องราวที่เราได้รวบรวมมา
หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมถึงฝากช่องทางติดตามเราโอติงทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนอันยอง